สวัสดีครับผม X-Creator ครับในสัปดาห์นี้เนี่ยผมได้เครื่องทำน้ำอุ่น 3,500 วัตต์มาผมเลยถือโอกาสนี้แหละแนะนำในการติดตั้งเครื่องทำน้ำอุ่นครับผมก่อนอื่นเลยต้องขอแนะนำสำหรับผู้ที่ยังไม่มีความรู้พื้นฐานเกี่ยวกับเรื่องไฟฟ้าครับก็ดูอย่างเดียวก่อนครับผมแต่ว่าใครที่จะพอมีความรู้พื้นฐานเกี่ยวกับเรื่องไฟฟ้าก็สามารถที่จะทำเองได้ครับเพราะว่าถ้าเราไปจ้างเขาจะอยู่ราวๆประมาณสัก1,500 ถึง 2,000 บาทได้แต่ถ้าเราทำเองเนี่ยจะอยู่ราวๆประมาณหลักร้อยครับผมเอาไปดูกันเลยดีกว่าส่วนการต่อไฟครับก็ไม่ยากครับสาย3เส้นคือลายนั่นคือไฟบ้านครับไฟบ้านครับนิวตันจะมีบอกอยู่แล้วข้อสำคัญคือเราจะต้องต่อให้ถูกช่องครับผมส่วนอันนี้ก็คือสายกราวครับกรณีมีการรั่วหรือว่าเครื่องมีปัญหาหรือไฟจะดูดเราเนี่ยไฟจะวิ่งมาลงกาวทำให้ไฟเนี่ยไม่ดูดเราครับนั่นแหละคือความสำคัญในการที่เราจะต้องต่อสายดินลงกาวครับส่วนสวิตช์ตัวนี้ก็เป็นสวิตช์ออนออฟเกี่ยวกับเครื่องครับผมน้ำเข้าผ่านตัวนี้ผ่านเข้าหม้อต้มออกมาด้านเอาท์การต่อไม่ยากครับเพียงแต่ว่าเราเข้าใจในระบบการทำงานของเครื่องทำน้ำอุ่นก็จะสามารถที่จะติดตั้งได้ตัวท่านเองครับผมส่วนตัวนี้ก็เป็นสวิตช์ออนออฟเพิ่มอุณหภูมิครับหมุนซ้ายก็ต่ำสุดหมุนขวาก็ไฮครับส่วนตัวนี้จะเป็นเบรกเกอร์ที่เขามีแถมมาอยู่ในตัวเครื่องอยู่แล้วส่วนตัวนี้จะเป็นตัวเทสกรณีมีการช็อตหรือว่ามีการรัดวงจรเนี่ยเมื่อเรากดตัวนี้ปุ๊บเนี่ยตัวเบรกเกอร์ตัวนี้จะดีดขึ้นมาทันทีทำให้ตัดกระแสไฟฟ้าครับผมส่วนสายไฟที่เราเลือกใช้ครับก็สุดแล้วแต่ครับผมว่าจะเป็นสายคู่หรือว่าสายเดี่ยวก็สามารถใช้งานได้เช่นกันครับผมแต่สิ่งที่ขาดไม่ได้เลยเนี่ยจะต้องใช้ทั้งหมด3สายครับนั่นก็คือลายนิวตันและก็กราวครับส่วนขนาดของทองแดงเนี่ยเราก็เลือก 2.5 มิลครับนั่นจะสามารถที่จะทนกระแสกับเครื่องทำน้ำอุ่นตัวนี้ได้ 3,500 วัตต์ที่จะกินกระแสอยู่ราวๆถึง 15 ถึง 16 แอมป์ได้ครับผมเราไปดูวิธีการต่อเลยครับซึ่งการต่อเครื่องทำน้ำอุ่นนะครับผมเลือกให้เบรกเกอร์ตัวนี้20 แอมป์ครับในการควบคุมตัวเครื่องทำน้ำอุ่นสายลายก็ผ่านออกมาจากเบรกเกอร์ครับแล้วก็สายกราวแล้วก็ตัวนิวตันครับจำเป็นมากสำหรับสายกราวกับเครื่องทำน้ำอุ่นครับผมส่วนสายลายเราก็เข้าที่ช่อง L ครับผมส่วนสีขาวก็นิวตันเข้าที่ช่อง N ครับส่วนสายกราวก็นี่เลยครับเสียบไว้กับช่องกราวครับที่เราเปิดเบรกเกอร์เราก็ลองออนเครื่องดูครับผมแล้วก็เทสไฟว่ามีไฟเข้าตามที่เราต่อถูกต้องไหมครับนี่ครับด้าน L จะต้องมีไฟขึ้นครับผมโอเคครับเรื่องระบบไฟผ่านแล้วทีนี้เราก็เหลือการต่อน้ำเข้าระบบครับผมส่วนด้านนี้ก็ต่อเข้ากับน้ำดีครับมาเพราะว่าน้
น้ำเข้านั่นเองแต่ละรุ่นต้องดูครับว่าด้านไหนด้านเข้าด้านไหนด้านออกครับผมอันนี้ก็จะเป็นด้านฝักบัวครับหรือว่าด้านที่เราอาบส่วนการทดสอบการใช้งานก็ไม่ยากครับเหมือนการใช้งานเลยก็เปิดเครื่องครับผมไฟสถานะขึ้นครับเราก็เปิดน้ำแต่ถ้าเราปิดน้ำเมื่อเลิกใช้สวิตช์ดับครับสุดยอดฮะนี่ตัวนี้ก็เป็นตัวเร่งอุณหภูมิครับผมเราเปิดน้ำไปตอนนี้น้ำก็เริ่มร้อนแล้วตามอุณหภูมิที่เราตั้งไว้ครับเราก็ลองเทสตัวเบรกเกอร์ครับถ้ากดแล้วต้องเบรกเกอร์ต้องตัดครับผมโอเคเราก็ยกเบรกเกอร์ขึ้นมาใหม่หรือถ้าเราเลิกใช้น้ำอุ่นเนี่ยเราก็กดปุ่มปิดตัวนี้ก็จะกลายเป็นน้ำเย็นปกติปิดน้ำก็ได้สุดยอดเลยครับผมการติดตั้งเครื่องทำน้ำอุ่นด้วยตัวเราเองครับเราไม่ต้องไปจ้างช่างในราคาหลักพันครับแต่เราทำเองได้ในราคาหลักร้อยครับผมแต่ต้องระมัดระวังเรื่องกระแสไฟฟ้าที่จะดูดเราด้วยครับผมส่วนในคลิปนี้เนี่ยเผื่อจะเป็นแนวทางสำหรับผู้ที่ต้องการจะติดตั้งเครื่องทำน้ำอุ่นด้วยตัวท่านเองครับก็สามารถที่จะทำได้แต่ผมต้องแนะนำเพิ่มนิดนึงคือจะต้องมีความรู้พื้นฐานเกี่ยวกับเรื่องกระแสไฟด้วยนะครับผมขอบคุณมากนะครับที่รับชมกันจนจบ